everyone, welcome to Jules Patterns. Today I'm going to show you how to make super easy crochet cardigan. I also have English captions. Let's get started. สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจิวอีกแล้วในช่อง Jules Patterns วันนี้จิวจะมาสอนเพื่อนๆถักเสื้อคาร์ดิแกนแบบง่ายๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะคะค่ะและอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้จิวจะใช้เป็นไหมคอตตอนเกาหลีนะคะสีเทาเข้มเข็มโครเชต์วันนี้เราจะใช้เบอร์ 5.0 มิลนะคะสายวัดกรรไกรเข็มสำหรับเย็บแล้วก็มาร์กเกอร์ค่ะเราจะเริ่มถักโซ่130หลักนะคะค่ะโซ่เราไม่ต้องถักแน่นนะคะต่อไปเราจะถักคอทอควักธรรมดาลงในโซ่หลักที่2นะคะเราจะถักแบบนี้ไปจนสุดเลยนะคะต่อไปแถวที่2เราจะถักโซ่1เสร็จแล้วเราจะถักคอทอควักธรรมดานะคะเราจะแทงแค่หลักข้างหลังอย่างเดียวนะคะถักแบบนี้ไปจนสุดแถวเหมือนเดิมค่ะและหลักสุดท้ายเราจะแทงเข้า2ห่วงนะคะแทงห่วงด้านหลังแล้วก็ด้านหลังของตรงนี้นะคะเราก็จะได้แบบนี้ต่อไปเราก็จะถักโซ่1แล้วก็คอทอแบบนี้ไปจนสุดแถวแล้วก็หลักสุดท้ายเราก็จะแทงเหมือนเดิมเราจะแทงหลักตรงนี้กับตรงนี้เข้าด้วยกันนะคะความยาวตรงนี้เราจะวัดได้ประมาณ40นิ้วนะคะประมาณ40นิ้วนะคะต่อไปเราจะถักแบบนี้ไปจนได้ความสูง30นิ้วนิ้วนะคะพอเราได้ความกว้างกับความสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะกว้างตรงนี้ 40-41 นิ้วนะคะ
ก็ความสูงตรงนี้30 นิ้วเราก็จะพับครึ่งเสร็จแล้วเราจะเย็บด้านข้างนะคะเราจะเว้นช่องแขนไว้8 นิ้วนะคะช่องแขนตรงนี้เราจะเว้นไว้8 นิ้วนะคะข้างละ8 นิ้วเราจะเย็บแบบนี้เข้าด้วยกันนะคะถึงตรงนี้Thank you for watching my video. Please don't forget to like and subscribe and click the bell for notifications. If you have any questions, you can comment down below. Enjoy crocheting. See you in the next video. Bye. ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้จิวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ